ชิปนี่ครับพอรูปมันมาอย่างนี้นะครับถ้าเราจะเลือกแค่หน้าสิงโตนะครับถ้าเราใช้นี้มันเลือกไม่ถึงใช่ไหมดูใกล้ๆจะเห็นว่าไอ้ตัวนี้ selection มันเข้าไม่ถึงในซอยในซอกซอยลึกนะครับวิธีการนะครับถ้าเจอรูปยากอย่างนี้นะครับถ้าเจอรูปยากขนาดนี้ครับให้ใช้เครื่องมือต่อไปนี้นะครับให้ copy แค่ส่วนที่สีมันตัดกันมากครับตัวนี้สีทองกับสีดำมันตัดกันนะให้เรา copy แค่ส่วนนี้ออกมาครับเนี่ยครับแล้วก็ copy ขึ้นมาวางข้างบนครับ Ctrl C Ctrl V เราจะเห็นว่าเรามีอยู่แค่นี้แล้วในต่อแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นสีขาวดำนะครับวิธีการเปลี่ยนให้เป็นสีขาวดำคือคำสั่ง imageผมใช้แต่คีย์ลัดมากไปคำสั่งนี้ Ctrl Shift U นะครับ Desaturate นะครับมันจะกลายเป็นขาวดำImage Adjust นะครับ Desaturate นะครับจะกลายเป็นขาวดำอันนี้มีแค่2สีครับคือขาวกับดำโอเคต่อมานะครับเราต้องการให้สีขาวกับสีดำตัดกันมากขึ้นนะครับเราจะใช้คำสั่ง Ctrl L นะครับ Ctrl L นะครับ Image Adjust Level นะครับimage adjust level นะครับตัวนี้นะครับพอ level ปุ๊บเนี่ยจะกลายเป็นอย่างนี้แล้วดึงสีขาวกับดำให้ตัดกันเห็นไหมขาวกับดำจะตัดกันมากขึ้นนี่คือดึงดำแล้วก็ดึงขาวให้ชนกันนี่ฮะเขาจะตัดกันมากขึ้นแบบนี้นะครับพอตัดกันมากขึ้นเสร็จแล้วได้โอเคแบบนี้นะครับต่อมาครับเราจะให้เครื่องเลือกแค่สีดำก็พอนะครับเวลาเลือกแค่สีดำอย่างเดียวครับเราใช้คำสั่งนี้ select นะครับ color range นะครับอันนี้จะซับซ้อนหน่อยนะครับ color range นะครับตอนนี้เครื่องมองเห็นแล้วว่ามีแค่2สีเราจิ้มแค่สีดำเนี่ยโซนนี้คือสีดำนะครับเราจิ้มแค่สีดำเข้าไปอันนี้เลือกมากเลือกน้อยนะครับแล้วแต่เรานะครับเนี่ยอันนี้ผมจิ้มแค่สีดำนะครับแล้วโอเคเจนว่าเครื่องมันเลือกให้เราแล้วเห็นไหมเนี่ยมันเลือกแค่สีดำเลยตอนนี้นะครับแล้วมีประโยชน์ยังไงมีประโยชน์อย่างนี้นะครับพอมันเลือกแค่สีดำเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เราเปิดตาขึ้นมาครับตอนนี้เราได้ selection ตรงดิมๆมาแล้วนะครับแบบนี้ให้เราเลือกเพิ่มส่วนที่เหลือเวลาเลือกเพิ่มก็คือใช้แลสโซ่นะครับกดชิปค้างไว้วนเลือกใบหน้าสิงโตเพิ่มเข้ามาแบบนี้นี่ครับแล้วทำการ copy ขึ้นมาครับ Ctrl C Ctrl V เราจะได้แค่หน้าสิงโตพร้อมการเลือกที่ละเอียดนะครับแบบนี้นะครับพอเราใส่สีพื้นเราจะเห็นเลยว่าสมมติว่าผมใส่สีพื้นสีอื่นนะฮะผมไล่สีด้วยกันไล่สีนะครับแบบสีนี้นะครับเห็นไหมฮะเราจะได้เส้นขนสิงโตนะตัวนี้เดี๋ยวเลือกเพิ่มได้ไม่เป็นไรเห็นไหมฮะนี่การเลือกแค่เส้นขนนะครับที่มีความซับซ้อนมากแบบนี้นะครับสมมติตัวนี้เราทำผิดนะครับตัวนี้แหว่งไปนิดนึงนะครับเวลาแก้ไขนะครับเราก็ไปวนพื้นผิวข้างล่างมาครับคลิกและโซนครับพื้นผิวที่ดีอยู่ข้างล่างตัวนี้นะครับเนี่ยตรงหน้าสิงโตตัวนี้บริเวณนี้เราวนมาแล้วก็ไปก๊อปจากข้างล่างตัวนี้มาครับนี่ฮะคอนโทรล C คอนโทรล V นะครับดึงมาไว้ข้างบนปึ๊บเนี่ยแล้วก็รวมไปเยอะไว้2ตัวนี้ให้ติดกันอันนี้รู้สึกจะตรงนี้ผิดด้วยนะครับภาพมาอย่างนี้ฮะภาพมันมาอย่างนี้เลยครับตรงนี้ตาดำนะครับโอเคได้แล้วนะครับง่ายนะฮะจะเห็นว่าเราเปลี่ยนเราตัดแค่หัวสิงโตแบบที่มีขนฟูๆป
ปกติมันตัดยากมากครับเนี่ยเราใช้เทคนิคนี้ในการตัดนะครับเนี่ยลองดูครับเดี๋ยวผมส่งรูปนี้ให้ส่งไปแล้วนะครับลองดูครับ